เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบมอบความสุขให้กับผู้อื่น เราชอบบันทึกเรื่องราวต่างๆ โดยการที่เราเป็นผู้ให้ผ่านเลนส์กล้องตัวนี้ เราได้แต่หวังว่าการเดินทางของเราในครั้งนี้จะมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กๆ โรงเรียนวัดวังจะอ้ายโรงเรียนวัดวังจะอ้ายเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ตำบลมะขามอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี และประสบปัญหาการขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการเรียนการสอน และยังเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลชุมชน การจัดสรรงบประมาณจึงไม่เพียงพอกับการบริหารจัดการภายในโรงเรียนมากนัก ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อโรงเรียนของสำหรับโรงเรียนวัดวังจะอ้ายนะคะก็คือในเรื่องของอาคารสถานที่นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอาคารอนุบาลเรียนของเราเด็กอนุบาลเรียนที่อาคารเรียนที่อยู่ต่อเติมจากบ้านพักครูนะคะซึ่งบ้านพักครูก็อายุการใช้งานเกิน 25 ปี ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคือชำรุดผุพังพอสมควรส่วนของในเรื่องของอาหารกลางวันเด็ก176 คนเนี่ยเราได้รายหัวละ 20 บาท ความเพียงพอมีต่อนักเรียนไหมถ้าหากว่าเราจัดอาหารตามโปรแกรม School Lunch ซึ่งเป็นโปรแกรมของกระทรวงศึกษาธิการที่ตั้งมาให้เราว่าต้องจัดเมนูอาหารตามโภชนาการ 20 บาทถือว่าไม่เพียงพอสื่อคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะคะที่นี่มันอยู่ใกล้สายไฟแรงสูงตรงนี้จะเจอเลยคอมกับโทรทัศน์2 เครื่องไปแล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 176 คน และมีครูผู้สอน 10 คน ผู้อำนวยการและครูได้บอกกับเราถึงสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นไว้ด้วยสาเหตุหลักๆนะคะก็คือในเรื่องของงบประมาณอาคารเรียนอนุบาลต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการก่อสร้างนะคะซึ่งก็เกินกำลังของเราในส่วนงบประมาณถือว่าเป็นเรื่องหลักอย่างเช่นนี่คือในเรื่องของอาคารสถานที่ส่วนในเรื่องของอาหารกลางวันก็ในเรื่องของงบประมาณเช่นเดียวกันนะคะและในเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ต่างๆพวกนี้นะคะก็เนื่องจากสาเหตุที่บอกว่าเราตั้งอยู่ในบริเวณที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านเวลาเกิดปัญหาฤดูฝนจะมีฟ้าลงบ่อยส่วนหนึ่งเป็นของที่ผ่านสายไฟแรงสูงแล้วโรงเรียนเราเขตน้อยมันไม่มีที่ตั้งโรงเรียนมันก็ต้องมาตั้งอยู่ใกล้สายไฟแรงสูงมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟ้าลงบ่อยๆมันเป็นตัวดึงฟ้ามาเลยค่ะหลังจากที่ทางโรงเรียนได้ลงประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียนขาดแคลนนะคะก็มีหน่วยงานภาคส่วนต่างๆให้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของที่เราได้รับที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆนั่นคือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นของผู้เรียนได้แต่ในส่วนปัญหาหลักนะคะที่กระทบต่อการจัดการเรียนการสอนเนี่ยคือในเรื่องของอาคารเราก็ยังได้รับการสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือยังไม่เต็มที่นะคะก็มีบริจาคงบประมาณมาเพื่อใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซมบางส่วนได้อุปกรณ์การกีฬามาค่ะน้องก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬากันแล้วได้คอมพิวเตอร์มาก็ได้เรียนวิชาคอมพิวเตอร์แล้วก็ฝึกฝนเทคนิคการสร้างโปรแกรมสร้างแอนิเมชันนะคะก็เวลามีหน่วยงานเข้ามานะคะที่โรงเรียนก็ดีขึ้นก็มีความเป็นอยู่ดีขึ้นค่ะนักเรียนทั้งหมดก็มีความสุขนอกจากจะมีหน่วยงานภายนอกเข้ามาช่วยเหลือแล้วทางโรงเรียนก็ได้จัดทำโครงการต่างๆขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนของโรงเรียนในบางส่วนอาทิโครงการปลูกผักสวนครัวโครงการเลี้ยงชนโรงโครงการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์โครงการปลูกหม่อนและการเพาะเห็ดเพื่อนำไปขายในโครงการอาหารกลางวันในส่วนของโรงเรียนเองนะคะก็เล็งเห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นซึ่งตัวเราเองก็ต้องพึ่งตนเองในส่วนของโรงเรียนก็ด้วยการจัดทำโครงการต่างๆขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างเช่นในเรื่องของอาหารกลางวันนี้เราก็จะมีโครงการสถานศึกษาพอเพียง
ตรงนี้เราได้ดำเนินการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการแก้ปัญหา ในโรงเรียนมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งคือโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อมาเสริมอาหารกลางวัน มีเลี้ยงปลา มีเห็ดนางฟ้าอันเนี้ยเป็นโครงการที่ช่วยเหลือ ก็จะมีการเลี้ยงปลาดุกค่ะก็การทำยาหม่องสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงค่ะ ก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปจำหน่ายให้ผู้ปกครองนักเรียนค่ะ เพื่อที่จะได้หารายได้ให้กับโรงเรียนค่ะ สิ่งที่โรงเรียนอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือก็คือโรงเรียนก็อยากช่วยเหลือเกี่ยวกับสื่อคอมพิวเตอร์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะที่มีความสำคัญต่อนักเรียนค่ะอยากจะให้เด็กรู้ทันกับสื่อต่างๆ อยากได้อุปกรณ์กีฬาเพิ่มค่ะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือคอมพิวเตอร์หรือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ เวลาฟ้าผ่าก็พังหมดเลย ก็อยากที่จะได้อุปกรณ์การเรียนค่ะ แล้วก็อุปกรณ์กีฬาค่ะก็หนูต้องการให้หน่วยงานภาครัฐนะคะมาสร้างอาคารเรียนให้แก่น้องๆค่ะ เราอาจมองไม่เห็นปัญหาของใคร หากเราไม่กล้าเดินออกไปมองโลก สุดท้ายได้แต่หวังว่า ภาพที่สะท้อนผ่านเลนส์ในวันนี้ จะส่งเสียงไปถึงใครอีกหลายๆคน เพื่อทุกคนที่นี่ โรงเรียนวัดวังจะอ้าย